มาจะช่วงโอนมากันนะจะมาประดึกดึกลงซาเลยครับผมอันนี้คือเดินลงซามาซาทางพุ่งของเปิ้ลขโมยซาสมกบเลยครับที่ใจถอดตัวทางนั้นให้มีรอยกลางต่อสุดสนานออกเลยขั้นมือร้องไงnước trong mình đi của mình มองเปิ้ลเลย mới lụa เปิ้ลมากระ tôi mặc ra ngay năm tôi mặc ra bong vô anh à nè bong vô anh bong นี่เป็นนมปกทุกประเภทเนาะ nó phải cho bánh treo miền đó cha đô ba cho ma ba dạ đô ba ăn đi bỏ cái tiền này tiền này mấy cái tiền เอาใหญ่นั่นเราเนี่ย mẹ mẹ มันใส่ อันยังบ่ไงจอกนาเตรึยนาเรียงตรึตรึตัวเตกุเจ้าตับปลุกไอ้ยำโยตัดไตรกับเจ้านะจะโจกอีนะโจกก็เรียกไตรต่ออยู่ครับโจกไตรต่อเนี่ยไตรต่อเยทานู่นซอรี่เลยมุ้ยเดี๋ยวผ่านอันนู้นเข้าเวงเดี๋ยวผ่านเรื่องกันแน่เหนื่อยบ่หมอหยวนจังเลยกระโรเวียมคืนถ้าจะมุ้ยก็เริ่มบ้านมาดองเลยตั้งอยู่ไปกองอยู่ตัวเยอะเจ๊ไอ้ใหญ่ยำยังเต้าตัวนั้นมาเมื่อป่ะเจ๊กินได้กินน้ำตาลเนี่ยนะแม่เลือดเมือดอยู่ตรงเลือดเมือดช่วยเคลียร์ทำชัวร์ไปเก็บหมวกฝักเมื่อกับปลาอ๋อกับปลามันเคยมกบาดเฮ้ยเราจะเป็นหัว con vô mà sạch hết nhặt hết cùi bây giờ là camera rồi thì nằm luôn ta mẹ krem lihat tinggal coba lu ning ron di up ning ron kubu ning ron terai ron kubu mau mới ăn là này video ọt ấy ผมเรียกทมมาลิสไรลิสสตังไง อันนี้ลูกได้ลิสแร่นะมันลิสแร่ไป เรียนได้เลยชอบเรียวนะโตรเรียวได้โอ้แบบเวียดเมียนพรมจะไรอีกเมียนอัสระจอมก็มีเรียอะไรนะน้องได้น้องเรียนมีเรียเป็นโอ่งที่ตามตึงเพื่อปั่นอันเลี้ยงจอมมีเรียก็แบบไตรมั้งไตรตัวยังมาอัดเพเอาอันแพดีไปโรยดอกเลยเป็นยังไงกับฟองนะเป็นยังกับฟองเลยใจมันมืดหนูยังมือกรอบเกรบยังมือลุยยังมันเอาอย่างนี้ปาดตาปาดตา
ได้ครั้ง เอาไปตักเสีย นี่อีโบมเป็นอะไรนะโอ้ยงานเทรนนะเลยเฮ้ยมันเป็นกระไรมันเป็นหน่อยถูกสระผมเป็นเจ้าเนี่ยนะโอ้ยยุ่งยุ่งโอ้ยชาวว่ายุ่งไรดอกหน้าเลยดอกไหนดอกมันนะเรามีมวยนู่อัดโยดเยรับเยอะวะนี่ต้องเป็นเจ้าครับนี่จังหวะนี่โอ้ยผมเลยโรยดอกโยตะดะฉนังของเขาบันปีไม่โอ้ยเลยฮะอ้าวมันจะบอกกับโจรมันเคยยิ่งตะดับฉนังบอกเคยโยมันปันได้ที่อ้อยเยอะเงินโยเต๋อไปมียอมปรับตลาดโยเต๋ออันนี้ดับฉนังเราอันนี้ตะบอกคือตะปีเด้มันปรับไปตีมาไว้ตบเตะดูดิที่อ้อยก็ออกล็อกเข้ามาดิไม่ได้จะเข้าได้ไงก็ล็อกไม่ได้ไม่ได้นะชอบมากไม่เดินตลอดเลยชอบเลิกกระบอกยาตูมตลอดนะล็อกมันเลยอ๋อมาเองจำโยกได้เลยเว้ยไปกี่เลยมันหาเหรียญลูกก็ร้อยจ้าOke deh, oke betanya oke. Ayo coba itu sedai ono bang. Sedai enam kepada yo bang. ลูกสาวยังไม่อยู่ยังไม่โอยโรมตึงดับโลบอกยังมีปรับมายายได้กระซาวเสพว่ายายลูกอ่อนแต่ละว่ะได้ก็มาต้มว่าผมมันจะมือเนี่ยด่าไปต้มโอ้นี่คงยังใหญ่อ่ะใช่ไหมรองใหญ่ภาษารองใหญ่รองใหญ่ไปเลยกินขายหายสิบบาทเอาไปให้bắt lúa bắt ơiเอาลอยเต้าเองเว้ยมึงวนออกbắt lúaมาไงเด้อbắtมุกกระเทียมđể nhâm cái thà vậy này học như là cô cho đấy rồi ôi mà ôm ôi
มีเล่นได้นะ สตรกจอบสโบมันเด่นลูกได้วับอ่ะนะสโบมันจอบจะโดนอะไรดักเด้อเหรอมันรองในเหรอมาtrong một cái cặp trong làm là cái này trong làm đạn được rồi mang rong này mát cái đây cái ná đây cái lai đó tao bong quan tao bong vậy được tay rồi một lên đã chị đã khơi nè nhìn nó một chỗ cha nhỉ ôn nhầm ấy nhìn cái tiêu cha bánh sung có nào rồi này không biết lo bo tiệt chả miền luôn ngon tiêu cha bánh sung của kho bánh theo chặt thay á là ngắn lên nhà chả chả chọc à khi nâng con này ăn nhâm có trầu đẹp bạn đi co đi đi có mai chả bánh thuê chả mà mẹ khmê ta còn mò gì ấy đâu ôi mò chụp dây cứ kết mình dây khmê lại dừng thì nào dây cái dây là sẽ dùng nó tuần ra ra bên kia bên theo nó hơi căngอันนี้ประมาณนี้อะไรนี่อันนี้มวยปรำบาทจ้ามวยเดินนะเฮ้ยจ้านี่อันนี้ตำปรำจ้ะจ้ะตำบาทจ้าอาปัดเนี่ยอาปัดปรำบาทจ้ะเนี่ยปัดเลยเนี่ยปัดเอาตรงคลองเรียนที่เราจะเรียนล็อกเลยอ้ายโอ้ไม่ได้จังงานตะกดนี่สลายจ้ะนี่สลายไปสลายหมดกันเอาให้ปรำจ้าเมื่อน้ำปลาใจใจมาตะเรียวเต้เนี่ยเลยนะลวดเนี่ยติ๊กเนี่ยเจ้ามาตะเรียวเต้โกนเอาต้นไม้ได้มาขายหมดละตอกอะไรที่เป็นลูกกันเลยลูกหนึ่งดักตอกโยดักตอกประมาณได้โยบักโกกได้จะสร้างดอกมาเจอเด็กไฟถ้ามันเลยที่มือเอามือปราบเส้นเด็กปราบเด็กเลยไปที่นี่เอาทองประมาณนะเริ่มมาไปตาเต้าเริ่มจงรบกับ
สมัติเพียบลุยมาอ่ะ เราจะแก้หลักต้องเลือกอะไรอ่ะที่พวกนักเตี้ยมือกระดาษนั้นเราจะแก้แบบกรอกเลยบักเดียกระไปบักเราจะแก้บักกรอกมุดตึกเตี้ยเอ้ยเดียกรอกกรอกมุดตึกมันมัดเราจะแก้คนไม่ทำดีเด็ดมาต้องตึกเตี้ย ไม่ได้เป็นฮาปียันเป็นฮาปียันมักใจมวยอมเพื่อนนั่นน่ะอมเพื่อนน่ะอมเพื่อนมักใจเต้นเพื่อนมอเตียผมมอเตียผมมาทอเลยเอาเลิกเปียกเงือกสลับด้วยสลับมาเลยโอ้ยมาเลยเอาเต้อันนี้เราปีคำใบคำยังไงเงือกเลิกมวยสลับบัตรโอ้ยทอเลยเลิกเตียกเงือกบัตรลืมตกได้5 กรัมการจะวางเรือนะคะโยเตียนประมาณเร็วเราจะไปดูโคลนอะไรเมียนเรียหนาละโอ้ก็รีบอะไรปราบเสิร์ฟโรยโม่โรย3 บาท รอบxa đấy mong tại bày vậy đọc ngon nữa khôngผม sang ngày đó mình tôm á ngày phần hoặc là mình tôm mình tên